มันค่าตั๋วรถไฟหรือค่าผ่านทางไปสวรรค์ชั้น7แต่เพื่อไปงานวันเกิดองค์หญิงใหญ่ที่เมืองคอสตาของเฮาต้องจำใจแบกสังขารนั่งรถม้าความเร็วสูงซึ่งราคาก็คือ 1,000 คนหรือประมาณ 3,200 บาทเบียร์วัดในท้องพระคลังของข้าหมดในคราวนี้แหละดูสิหนทางช่างยาวไกลยิ่งนะแต่ก็เอาเถอะข้าได้นั่งชมวิว2ข้างทางมันช่างละลานตานั่งรถม้าความเร็วสูงไปนานๆข้าก็รู้สึกคอแห้งข้าก็เลยเดินไปลงเตี๊ยมหลวงที่อยู่บนรถม้านี้แต่พอเห็นราคาข้าปวดเสียดเวียนเกล้าขวดนี้มันคือน้ำแร่จากเทือกเขาโอลิมปัสหรือไงน้ำขวดเดียวคิดเป็นเงินไทยคือ90 บาทงานนี้ข้าต้องกินขนมปังแห้งประทังชีวิตแล้วกั้นน้ำตาไว้ในที่สุดข้าก็ถึงคอสตาร์ดโดยสวัสดิภาพและองค์หญิงใหญ่ก็มารอรับพระเจ้าอย่าลืมกดหัวใจเป็นค่าขนมปังให้กับฮองเฮา